ในเอพิโซดนี้ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือ High Performance Habits ครับความน่าสนใจของหนังสือเล่มนี้ก็คือโค้ชชั้นนำระดับโลกคุณแบรนดอนเบอร์ชาร์ดครับได้เอาอุปนิสัยที่สำคัญที่สุดในการที่คุณจะเป็น the greatest version ของตัวเองมันจะมีอยู่6นิสัยที่คุณจะต้องทำให้ดีในเอพิโซดนี้ผมจะพูดถึง3นิสัยแรกที่จะทำให้คุณเป็น the best version หรือเป็นคนที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ส่วนในพาร์ทที่2เราจะมาเรียนรู้กันว่าเราจะต้องทำอะไรเพื่อที่จะสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ดังนั้นในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาเรียนรู้นิสัยของคนสำเร็จอะไรที่ทำให้พวกเขาเป็นคนที่ไม่ธรรมดาครับ You are listening to The Library Podcast. ในเอพิโซดนี้ครับคุณผู้ฟังเราจะมาพูดถึงหนังสือ High Performance Habits กันนิสัยของคนสำเร็จครับวิธีสู่ความไม่ธรรมดาอย่างแรกที่ผมต้องบอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้หนามากครับผู้เขียนคุณแบรนดอนเบอร์ชาร์ดผมต้องใช้เวลาอ่านถึง3วันกว่าจะอ่านจบแต่ครับในช่วงระยะเวลาที่อ่านสิ่งที่น่าสนใจก็คือคุณแบรนดอนครับต้องบอกว่าเขาเป็นโค้ชที่โค้ชคนเรื่องของความสำเร็จเป็นโค้ชชั้นนำระดับโลกเขาได้เอาอุปนิสัยมา6อย่างครับหากคุณอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จจนไปสู่ความไม่ธรรมดานิสัยทั้ง6นี้คือสิ่งที่คุณผู้ฟังควรจะค้นหามากที่สุดนี่แหละครับคือความน่าสนใจผมชอบเวลาที่ผู้เขียนเขาได้แบ่งอะไรออกมาเป็นข้อๆเพราะอย่างแรกมันจะมีบุลเลตให้เราคอยตามมีเช็คพอยต์ให้เราคอยดูทีนี้มีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากขยายความก็คือความสำเร็จครับคุณผู้ฟังณช่วงเวลานี้ผมเชื่อว่าหลายท่านเห็นแล้วว่าเรื่องของความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของความร่ำรวยมันคนละเรื่องเลยครับความสำเร็จกับความร่ำรวยเป็นคนละเรื่องเรายังเห็นมหาเศรษฐีหลายคนบนโลกนี้ที่มีความร่ำรวยมหาศาลแต่กลับไม่มีอิสรภาพมากพอที่จะได้ใช้เงินของพวกเขาแต่ในขณะเดียวกันคนที่ประสบความสำเร็จเขาเป็นคนที่มีความมั่งคั่งเขามีอิสรภาพทางการเงินส่วนหนึ่งและเขามีอิสรภาพด้านเวลาสุขภาพและก็จิตวิญญาณครับนี่คือความสำเร็จที่เราเห็นได้ชัดว่ามันคือสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดในตอนนี้ซึ่งนั่นแหละครับคือนิยามความสำเร็จที่ผมได้พูดถึงมาตั้งแต่ทำ The Library Podcast EP แรกเลยก็ว่าได้คำถามก็คือแล้วอะไรเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เราเข้าถึงความเป็นเลิศด้านความสำเร็จคุณผู้ฟังคิดว่ามันเป็นปัจจัยด้านไหนครับหากให้ผมตอบสั้นๆเลยก็คือนิสัยที่คุณทำในแต่ละวันครับนี่คือปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่จะหล่อหลอมตัวท่านในอนาคตไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้อีกแล้วนิสัยครับเป็นสิ่งเล็กๆที่เราทำโดยอัตโนมัติบางครั้งเราก็ทำไม่รู้ตัวแต่เจ้าสิ่งเล็กๆที่เราทำในแต่ละวันเป็นคืนเป็นเดือนเป็นปีนั่นแหละครับคือสิ่งที่หล่อหลอมความสำเร็จหรือแม้แต่ความล้มเหลวของคุณก็ยังได้ในบทนำหนังสือเล่มนี้ครับเขาได้เอาโค้ดของอริสโตเติลมาผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดตามว่าทำไมนิสัยถึงมีความสำคัญความเป็นเลิศเป็นศิลปะที่บรรลุได้ความสำเร็จเป็นเรื่องที่ฝึกฝนกันได้โดยการฝึกฝนและการลงมือทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าเราไม่อาจกระทำอย่างถูกต้องได้เพียงเพราะเรามีความดีหรือความเป็นเลิศพรสวรรค์ไม่ได้กำหนดความสำเร็จของเราเรามีความเป็นเลิศได้เพราะเราได้ลงมือทำในสิ่งที่มันถูกต้องเราจะเป็นในสิ่งที่เราทำซ้ำไปซ้ำมาความเป็นเลิศจึงไม่ใช่การกระทำแต่เป็นอุปนิสัยครับดังนั้นหากให้ผมสรุปง่ายๆเลยก็คือความเป็นเลิศในชีวิตไม่ได้เกิดจากการกระทำเพียงแค่วันใดวันหนึ่งแต่เกิดจากการที่คุณทำเป็นนิสัยวันแล้ววันเล่านี่แหละครับคือความสำเร็จที่ผมจะพาคุณผู้ฟังไปเข้าถึงกันและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือ High Performance Habits คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop ครับเดี๋ยวผมจะแบ่งสรุปออกเป็น2พาร์ทนะครับเพราะว่าหนังสือเขายาวจริงๆในส่วนแรกครับอย่างที่ผมได้บอกไปในตอนแรกเขาได้แบ่งออกมาเป็น6นิสัยผมจะเริ่มที่3นิสัยแรกก่อน3นิสัยส่วนแรกเป็นเรื่องความเป็นเลิศส่วนบุคคลครับส่วน3นิสัยสุดท้ายจะเป็นความเป็นเลิศทางสังคมหากคุณอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและเป็นผู้นำคนอื่นได้คุณต้องประสบความสำเร็จในการเป็นผู้นำตัวเองก่อนนี่ครับคือคีย์ที่สำคัญเอาล่ะครับเรามาเริ่มที่ส่วนที่สำคัญที่สุดของหนังสือเล่มนี้เลยก็ว่าได้ผมจะแบ่งอุปนิสัยความสำเร็จเป็นส่วนบุคคลก่อนในพาร์ทนี้ส่วนที่1ที่ผมจะพูดถึงก็คือแสวงหาความชัดเจนครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดภาพตามคุณแบรนดอนเบอร์ชาร์ดครับเขาได้แบ่งวงกลมออกเป็น2วง
วงแรกคือวงกลมที่เป็นความสำเร็จส่วนตัววงที่2คือความสำเร็จที่เป็นส่วนสังคมในพาร์ทนี้ที่ผมจะโฟกัสคือส่วนบุคคลครับมันจะมีอยู่3นิสัยในวงกลมอย่างที่1คือการแสวงหาความชัดเจนอย่างที่2การผลิตพลังงานและอย่างที่3ครับการยกระดับความจำเป็นนี่คือ3นิสัยแรกที่ผมจะพาคุณผู้ฟังมาเรียนรู้ในพาร์ทนี้ส่วนที่1ครับแสวงหาความชัดเจนครับหากให้ผมพูดสั้นๆก็คือคุณต้องมีความชัดเจนว่าคุณอยากจะเป็นใครในชีวิตนี้หากคุณผู้ฟังสามารถเขียนหนังสือชีวิตของตัวเองได้1เล่มคุณอยากให้เนื้อหาในหนังสือเล่มนั้นเป็นอย่างไรครับคุณผู้ฟังเชื่อหรือเปล่าว่ายังมีคนเกิน 50% บนโลกนี้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเนื้อหาในหนังสือเล่มนั้นควรจะเป็นแบบไหนแต่ถ้าคุณผู้ฟังอยากประสบความสำเร็จคุณต้องรู้ว่าเนื้อหาชีวิตของท่านควรจะเป็นอย่างไรเรามาดูสิ่งที่คุณเบรนนอนเขาพูดถึงกันเขาบอกว่าบทนี้เกี่ยวกับการแสวงหาความชัดเจนในชีวิตความรู้สึกชัดเจนนั้นแจ่มแจ้งราวกับได้สัมผัสกับธรรมชาติทั้งชีวิตของท่านมันเป็นเรื่องที่ว่าคุณคิดอย่างไรกับอนาคตของตัวเองและคุณจะทำอะไรเพื่อเชื่อมต่อกับสิ่งที่สำคัญในวันนี้อุปนิสัยสำคัญในการแสวงหาความชัดเจนจะช่วยให้คุณมีส่วนร่วมเติบโตและสมปรารถนาถ้าคุณไม่มีความชัดเจนในชีวิตคุณจะไหลไปตามกระแสสังคมคุณจะไหลไปตามคนส่วนใหญ่และคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตนี้ทำไมมันว่างเปล่าและไร้ซึ่งเป้าหมายนั่นคือสิ่งที่เราไม่อยากจะเจอกันครับจากงานวิจัยซึ่งผมไม่จำเป็นต้องเอางานวิจัยมาให้เลยถ้าคุณผู้ฟังดูคนที่ประสบความสำเร็จคุณจะรู้สึกได้เลยว่าทำไมเขามี ambition หรือมีความทะเยอทะยานในเป้าหมายบางอย่างจังบางทีเป้าหมายที่เขามีบางคนอาจจะมองว่าเขาบ้าด้วยซ้ำแต่เขาไม่เคยยอมแพ้เลยเมื่อเปรียบเทียบกับคนทั่วไปครับคุณแบรนดอนเขาบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จในจุดนั้นเราจะเรียกเขาว่าผู้มากความสามารถเขามีความชัดเจนมากในเรื่องว่าพวกเขาเป็นใครหรือพวกเขาจะเป็นใครพวกเขาต้องการอะไรและต้องมีกลยุทธ์อะไรบ้างเพื่อที่จะได้มาซึ่งสิ่งนั้นเพราะว่ายิ่งคุณมีความชัดเจนในชีวิตคุณผู้ฟังจะนับถือตัวเองเมื่อคุณนับถือตัวเองความนับถือนั้นมันจะส่งต่อผู้อื่นคนอื่นก็จะเคารพคุณและไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็จะมีแรงซัพพอร์ตสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณจะมีแรงบันดาลใจในการทำวิสัยทัศน์ของตัวเองให้เป็นจริงทีนี้ผมจะมีคำถามให้คุณผู้ฟังให้คะแนนตัวเองครับคุณแบรนดอนเขาได้เอาคำถามมา3ข้อผมจะให้คุณผู้ฟังให้คะแนน 1-5 ครับคำถามข้อที่1ตอนนี้คุณผู้ฟังรู้หรือเปล่าว่าคุณเป็นใครคุณรู้ชัดเจนถึงคุณค่าหรือค่านิยามจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองมากขนาดไหนคุณผู้ฟังเข้าใจตัวเองขนาดไหนครับอะไรคือจุดแข็งของท่านอะไรคือจุดอ่อนของท่านถ้าคุณผู้ฟังตอบได้ชัดเจนเลยให้ตัวเองไปเลยครับ5คะแนนแต่ถ้ายังคลุมเครืออาจจะให้1หรือ3ก็ได้คำถามข้อที่2คุณผู้ฟังรู้หรือเปล่าว่าคุณต้องการอะไรเป้าหมายในตอนนี้คุณได้เขียนลงไปในสมุดไดอารี่ส่วนตัวหรือไม่เป้าหมายนี้คุณมีความเชื่อมั่นในเป้าหมายนั้นขนาดไหนครับคำถามข้อที่3คุณมีเป้าหมายและคุณรู้ว่าคุณต้องมีกลยุทธ์อะไรบ้างเพื่อที่จะได้สิ่งที่ต้องการอันนี้คุณผู้ฟังรู้หรือเปล่าครับบางทีการมีเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญครับแต่บางครั้งเราไม่มีแผนเราไม่มีเดดไลน์ด้วยซ้ำมันก็จะกลายเป็นความฝันอยู่อย่างนั้นการที่มีความฝันแต่ไม่มีเดดไลน์ไม่มีกลยุทธ์เป็นเรื่องที่อันตรายครับเพราะเราจะผัดวันประกันพรุ่งนั่นเองถ้าคุณผู้ฟังให้ตัวเอง5คะแนนทั้ง3ข้อเลยผมยินดีด้วยครับแต่ถ้าใครยังรู้สึกว่ามันคลุมเครือยังไม่สามารถให้คะแนนตัวเองเต็มที่ได้ข่าวดีก็คือมันเป็นเรื่องที่ฝึกกันได้ครับและผมจะพาคุณผู้ฟังมาฝึกใน EP นี้ผมจะพามาที่แบบฝึกหัดนี้ครับหากคุณอยากจะเข้าใจตัวเองมันจะมีอยู่4แฟกเตอร์ที่คุณจะต้องตอบให้ได้อย่างแรกก็คือตัวตนครับคุณแบรนดอนเขาบอกว่าผู้มากความสามารถหรือผู้ประสบความสำเร็จเขามีความมุ่งมั่นสำหรับตัวเองไม่ว่าจะเป็นโลกแห่งสังคมทักษะการช่วยเหลือผู้อื่นนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้เขามีเป้าหมายและมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตในส่วนแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือ self awareness ตัวตนครับหากให้ผมพูดสั้นๆก็คือคุณต้องรู้ตัวตนของตัวเองนี่คือข้อแนะนำที่ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังไม่ได้ยินเป็นครั้งนี้ครั้งแรกแน่นอนหลายท่านที่ประสบความสำเร็จบอกว่าคุณจะต้องมีแพชชั่นคุณจะต้องตอบไปได้ก่อนว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณเป็นแบบไหนคนที่ประสบความสำเร็จเขารู้จักตัวเองแต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ไม่หยุดอยู่ตรงนั้นพวกเขามุ่งไปที่การปั้นให้ตัวเองเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นเก่งมากกว่าเดิมนี่คืออีกหนึ่งความแตกต่างชัดเจนระหว่างการตรวจสอบตัวเองกับความตั้งใจที่จะเป็นคนที่เก่งขึ้นคุณแบรนดอนครับผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ทุกๆครั้งที่เขาจะไปโค้ชทีมของเขาเนี่ยเขาจะมีคำถามหนึ่งที่ถามอยู่เสมอก็คือ
ถ้าท่านจะอธิบายตัวตนในอุดมคติในอนาคตซึ่งเป็นคนที่คุณพยายามจะเป็นให้ได้คุณจะอธิบายตัวตนนั้นอย่างไรผมอยากให้คุณผู้ฟังลองจินตนาการถึงตัวตนที่เป็น the best version ของตัวเองเลยเขามีหน้าตาเป็นแบบไหนเขาจะมีบุคลิกแบบไหนเขาเดินเร็วหรือเดินช้าเขาพูดเร็วหรือพูดช้าคุณผู้ฟังลองจินตนาการครับและถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่คุณอยากจะเป็นจริงๆก็ไม่มีข้อแม้ที่เราจะไม่เป็นคนนั้นครับซึ่งสิ่งที่คุณเบรนดอนเขาบอกเลยก็คือคุณต้องตั้งใจถามเรื่องนี้กับตัวเองทุกวันครับไม่ใช่แค่ช่วงสิ้นปีคุณต้องถามตัวเองบ่อยๆว่าคุณต้องการเป็นใครวาดฝันให้เหนือกว่าสถานการณ์ปัจจุบันของคุณจินตนาการตัวตนในอนาคตที่ดีที่สุดของคุณและเริ่มทำให้เหมือนกับคนนั้นเสียวันนี้ครับไม่มีข้อแม้ที่คุณจะย่ำอยู่ที่เดิมคุณจะต้องเป็นคนที่เก่งขึ้นไม่มีข้ออ้างใดๆครับอันนี้คือปัจจัยที่1ต้องรู้ตัวตนของตัวเองในตอนนี้ผมจะให้คุณผู้ฟังมาอยู่กับตัวตนปัจจุบันก่อนคุณอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหนแล้วมีประสิทธิภาพสูงสุดคุณมีความฝันแบบไหนที่จะต้องใช้กลยุทธ์อะไรบ้างเพื่อที่จะไปถึงจุดนั้นและในตอนนี้ตัวท่านในตอนนี้กับตัวตนที่คุณอยากจะเป็นหรือที่เรียกกันว่า the best version อยู่ห่างกันขนาดไหนและคุณต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะเป็นคนนั้นอันนี้คือแฟกเตอร์ที่1ผมจะพาคุณผู้ฟังมาที่ส่วนที่2ในการที่จะมีความชัดเจนในชีวิตส่วนของสังคมครับในส่วนแรกเป็นตัวตนส่วนที่2คือสังคมส่วนในสังคมนี้คุณเบรนดอนอธิบายว่าอะไรเขาบอกว่าผู้มากความสามารถมีความตั้งใจชัดเจนว่าพวกเขาต้องการปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างไรครับพวกเขารู้ว่าตัวเองต้องการเป็นอะไรและพวกเขาต้องการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นอย่างไรหากให้ผมสรุปตรงนี้ง่ายๆก่อนก็คือในชีวิตของเรามันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไม่มีปฏิสัมพันธ์ต่อผู้อื่นเราเป็นมนุษย์ครับการได้ปฏิสัมพันธ์ต่อผู้อื่นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่คุณจะต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าการที่คุณจะปฏิสัมพันธ์ต่อผู้อื่นคุณมีแนวทางอย่างไรก่อนที่คุณเข้าประชุมครั้งล่าสุดคุณได้คิดหรือไม่ว่าอยากปฏิสัมพันธ์กับแต่ละคนในการประชุมนั้นอย่างไรครับมันเป็นเรื่องของความเป็นผู้นำส่วนหนึ่งคุณใส่ใจที่จะคิดวิธีการเป็นผู้ฟังที่ดีขึ้นแล้วหรือไม่วิธีการสื่ออารมณ์บวกกับผู้อื่นและการเป็นแบบอย่างที่ดีคุณได้คิดถึงเรื่องนี้หรือไม่มันเป็นการเลือกกลุ่มความสัมพันธ์ที่คุณจะไปอยู่และคุณก็จะต้องตอบตัวเองว่าคุณจะปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างไรและคุณผู้ฟังครับถ้าท่านอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จคุณจะต้องอยู่ในสังคมที่เป็นบวกหรือเป็นลบครับแน่นอนผมเชื่อว่าคำตอบจะไปในทางเดียวกันเขาจึงบอกว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยในคนที่ประสบความสำเร็จเขาคิดถึงเรื่องสังคมมากๆครับสิ่งที่เห็นชัดเจนในหมู่ผู้ประสบความสำเร็จพวกเขาคาดหวังการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมในทางบวกและพวกเขาภาคเพียรอย่างมีสติเสมอเพื่อสร้างพวกมันขึ้นมาการที่คุณจะสร้างสภาพความสัมพันธ์ที่ดีคุณจะต้องเริ่มต้นที่ตัวเองก่อนคุณจะต้องทำอย่างมีความพยายามคุณจะต้องดึงดูดความสัมพันธ์ในทางบวกและการที่เราจะดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดีมาได้เราก็จะต้องเป็นคนที่ปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นในทางที่ดีครับถ้าคุณเป็นคนท็อกซิกถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดูถูกคนอื่นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะดึงสภาพแวดล้อมความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามาในชีวิตอันนี้ผมมีเรื่องเล่านึงอยากจะเล่าให้คุณผู้ฟังอันนี้เป็นประสบการณ์ของผมเองในช่วงก่อนหน้านี้ครับถ้าคุณผู้ฟังได้ฟังพอดแคสต์ผมทุกตอนก็จะมีพอดแคสเตอร์อีกท่านหนึ่งก็คือน้องวินใช่ไหมครับน้องวินเนี่ยเป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่มีความรู้เยอะมากเป็นคนที่มีไอเดียแล้วก็เก่งมากผมฝึกให้เขาเป็นพอดแคสเตอร์สิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาอยากจะแก้ไขก็คือเขาเป็นคนที่ตื่นเช้าออกมาวิ่งไม่ได้เลยเขาเป็นคนตื่นสายแล้วเขาก็ไม่ชอบออกกำลังกายเขาลองเปลี่ยนนิสัยมานานมากแล้วแต่เขาก็แพ้ความขี้เกียจของตัวเองแต่ในช่วงเพิ่งที่ผ่านมานี้ครับด้วยความที่ตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ตื่นเช้าเสมอแล้วก็จะวิ่งทุกวันเลยมันทำให้น้องเขามีแรงบันดาลใจที่จะออกมาวิ่งตอนเช้าจนตอนนี้ครับเจ้าน้องวินเนี่ยเขาตื่นตี 5แล้วก็มาวิ่งได้แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเลยก็คือการที่เรามีสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยหรือมีสภาพแวดล้อมที่มีตัวอย่างให้เห็นมันจะทำให้เราทำตามเขาได้ง่ายมากถ้าหากคุณผู้ฟังมีตัวอย่างที่ดีสมมติคุณผู้ฟังอยากจะออกกำลังกายคุณลองหาคนที่เป็นแรงบันดาลใจของคุณให้เจอถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จคุณต้องลิสต์ความสัมพันธ์รอบตัวของคุณให้ชัดเจนครับถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จแต่ความสัมพันธ์รอบตัวของคุณไม่เอื้ออำนวยเลยมันจะเป็นอะไรที่ยากมากต่อให้คุณจะใจแข็งขนาดไหนก็ตามซึ่งหลังจากที่ผมเห็นน้องวินได้เปลี่ยนแปลงตัวเองมันก็ทำให้ผมได้บทเรียนอะไรหลายอย่างและที่สำคัญเลยก็คือความสัมพันธ์รอบตัวมีอิทธิพลกว่าที่เราคิดครับทีนี้ผมได้พูดในส่วนของแฟกเตอร์ที่1กับแฟกเตอร์ที่2แฟกเตอร์ที่3ที่ผมจะพูดถึงในเรื่องของความชัดเจนก็คือทักษะครับ
คุณต้องมีความเชี่ยวชาญอย่างใดอย่างหนึ่งหรือจริงๆแล้วเราถูกสร้างให้มีความเชี่ยวชาญอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่แล้วเราอาจจะเรียกสิ่งนั้นว่าพรสวรรค์ก็ได้คนที่ประสบความสำเร็จครับส่วนใหญ่เขาจะมีความเชี่ยวชาญในสิ่งที่เขาทำผู้มากความสามารถรู้ชัดเจนถึงชุดทักษะที่พวกเขาจำเป็นต้องพัฒนาตอนนี้เพื่อประสบความสำเร็จในอนาคตคำถามที่ผมจะถามคุณผู้ฟังข้อนี้ก็คือทักษะ3ข้อที่คุณกำลังพัฒนาตอนนี้เพื่อประสบความสำเร็จในขั้นต่อไปในปีนี้หรือปีหน้าคืออะไรการเรียนรู้เป็นอะไรที่ต้องเป็น lifelong learning ใช่ไหมครับเรื่องของทักษะก็เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้หากให้ผมพูดง่ายๆเลยก็คือคุณจะต้องมีทักษะบางอย่างที่กำลังเรียนรู้เพื่อที่จะทำให้ดีขึ้นอยู่เสมอหากคุณผู้ฟังยังจำหนังสือ At Your Best ได้ยังจำวงกลมทั้ง3วงได้ไหมครับวงกลม passion talent แล้วก็ impact วงกลมวงที่2เนี่ยก็คือชุดทักษะอะไรคือสิ่งที่คุณทำได้ดีหรือพยายามที่จะทำให้มันดีขึ้นได้คุณจะต้องหาวงกลมวงนี้ให้เจอครับบางท่านอาจจะเป็นความเป็นผู้นำบางท่านอาจจะเป็นความเชี่ยวชาญในงานที่ทำถ้าคุณเป็นนักกีฬาก็เป็นสกิลในการเล่นกีฬาของท่านหรืออาจจะเป็นทักษะที่ยังไม่เกี่ยวข้องกับงานก็ได้ครับบางคนอาจจะเป็นการเล่นดนตรีและถ้าอยากให้ตัวท่านไปถึงจุดพีคครับลองดูทักษะที่คุณมีอยู่ตอนนี้คุณจะทำอย่างไรได้บ้างเพื่อที่จะทำให้คุณมีความเชี่ยวชาญกับสิ่งนี้จนเป็น number one หรือเป็นบุคคลชั้นนำในตลาดเลยคุณต้องพัฒนาไปถึงจุดนั้นนั่นคือเป้าหมายที่ท่านต้องตั้งครับคุณแบรนดอนเขาจึงบอกว่าบทสรุปนี้ชัดเจนไม่ว่าตอนนี้ท่านมีความสามารถระดับไหนการตั้งขอบเขตความสนใจพื้นฐานของตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญอันดับแรกครับในข้อนี้ผมจะมีแบบฝึกหัดให้คุณผู้ฟังทำแค่อย่างเดียวอะไรคือขอบเขตความสนใจพื้นฐานของคุณอะไรคือสิ่งที่ท่านทำได้เป็นวันเป็นคืนโดยไม่ต้องมีใครมาบังคับเขียน3ทักษะที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในแวดวงนั้นออกมาเลือกมา3ทักษะครับแล้วก็พัฒนา3ทักษะนั้นให้เป็น number one เลยต่อไปผมจะพูดถึงแฟกเตอร์ส่วนที่4ครับอันนี้ยังอยู่ในข้อความชัดเจนของการใช้ชีวิตอยู่ส่วนที่4ที่คุณแบรนดอนพูดถึงและผมเองก็เพิ่งเคยเห็นก็คือการบริการครับการบริการในที่นี้คืออะไรหากให้ผมพูดสั้นๆก็คือคุณจะสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นอย่างไรมันคือการหา why ของตัวเองครับถ้าคุณผู้ฟังยังจำหนังสือ Start with Why Why ที่แข็งแกร่งคือ Why ที่ต้องการทำเพื่อผู้อื่นหรือทำในสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเองถ้าคุณตอบได้ว่างานที่คุณทำเนี่ยคุณทำไปเพื่ออะไร Impact ที่จะส่งต่อผู้อื่นมีหน้าตาเป็นแบบไหนงานที่คุณทำจะมีความหมายมากขึ้น100 เท่าครับผมเชื่อว่าตอนนี้หลายท่านเป็นคนทำงานใช่ไหมครับลองถามดูว่างานที่คุณทำอยู่ตอนนี้ใครเป็นคนได้ประโยชน์จากงานนี้บ้างเพราะอะไรคุณถึงต้องตื่นมาทำงานนี้นอกเหนือจากเรื่องของผลประโยชน์ส่วนตัวในประเทศญี่ปุ่นครับมีแม่บ้านผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งผมจำชื่อเขาไม่ได้เขาต้องการเป็นแม่บ้านที่เป็นเลิศเลยในสนามบินของเขาเขาทำงานได้ดีจนถึงขนาดที่ว่าเขาเป็นแม่บ้านที่เป็น number one ครับเขาถูกไปออกรายการหลายที่มากเป็นแม่บ้านที่สนามบินสิ่งที่เป็นกรอบความคิดหรือทัศนคติของเขาก็คือการที่เขาได้เป็นแม่บ้านในสนามบินเนี่ยเขาถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของหน้าตาประเทศญี่ปุ่นทุกๆครั้งที่นักท่องเที่ยวเข้ามาที่สนามบินก็จะเข้าห้องน้ำก็จะดูรอบๆสนามบินหากสนามบินสะอาดมันคือหน้าตาของประเทศถ้าสนามบินไม่สะอาดเขาก็จะมองว่าประเทศนี้ไม่ดูแลเรื่องความสะอาดให้ดีคุณแม่บ้านท่านนี้เขามีทัศนคติแบบนี้ครับเขาเลยต้องการเป็นแม่บ้านที่ทำให้สนามบินนั้นสะอาดที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ซึ่งผมบอกเลยว่าเขาเก็บรายละเอียดเยอะมากแต่มันกลายเป็นว่าเขามีความสุขในงานที่ทำเขามีแพชชั่นเขารู้แล้วว่าเขาตื่นมาทำงานนี้เพราะอะไรมันเปลี่ยนแค่กรอบความคิดเองครับไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรมันย่อมมีผลประโยชน์ต่อผู้อื่นเสมอเพราะแบบนั้นเราถึงเรียกว่างานครับผมได้พูดถึงส่วนที่1ไปแล้วนะครับผมจะย้ำอีกครั้งก็คือการที่คุณจะหาความชัดเจนในชีวิตให้เจอจะมี4ส่วนที่คุณจะต้องตอบให้ได้ตัวตนที่คุณอยากจะเป็นในอนาคตคืออะไรสังคมที่คุณอยากจะสร้างให้เป็นสภาพแวดล้อมรอบตัวของท่านเป็นแบบไหนทักษะที่คุณจำเป็นต้องใช้เพื่อที่จะเป็น number one หรือเป็นเลิศในสิ่งที่คุณทำคืออะไรและอะไรคือสิ่งที่คุณอยากจะสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้มีอยู่4อย่างที่คุณจะต้องตอบให้ได้ครับถ้าคุณตอบทั้ง4อย่างนี้ได้ชีวิตท่านจะมีความชัดเจนมากขึ้นอย่างมหาศาลเอาละครับผมพาคุณผู้ฟังมาที่อุปนิสัยความสำเร็จข้อที่2การผลิตพลังงานครับการผลิตพลังงานคืออะไรในการใช้ชีวิตของเราครับผมถามคุณผู้ฟังก่อนท่านอยากมีพลังงานที่เยอะหรือน้อยครับในการใช้ชีวิตแน่นอนเราอยากมีพลังงานเยอะแต่ถ้าถามว่าทุกวันนี้สิ่งที่เราเจอกันมากที่สุดคืออาการหมดไฟมันเป็นเพราะอะไรครับ
นั่นแหละครับคือการหมดพลังงาน ถ้าคุณไม่มีพลังงานในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามประสิทธิภาพก็จะถูกลดลงมาอย่างมหาศาลแต่หากเราดูคนที่เขาประสบความสำเร็จไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาก็ดูมีพลังงานเยอะเหลือเกินเขาทำเรากับว่าตัวเขามีเวลา50ชั่วโมงต่อวันนั่นคือความลับของเขาความลับนั้นคืออะไรเรามาดูข้อนี้กันคุณแบรนดอนเขาได้เขียนไว้ว่าพลังงานไม่ได้เป็นเพียงเรื่องทางกายอย่างที่เราเข้าใจความตื่นตัวก็สำคัญอารมณ์ทางบวกทั้ง3อย่างนี้สัมพันธ์กับความมากความสามารถคำว่าพลังงานในหนังสือเล่มนี้มันคือหมายถึงว่าความมีชีวิตชีวาในทุกแง่ของทั้งจิตใจอารมณ์และร่างกายครับทีนี้ผมจะให้คุณผู้ฟังกลับมาให้คะแนนตัวเองอีกรอบหนึ่งให้คะแนน 1-5 ครับคำถามข้อที่ 1คุณมีจิตใจเข้มแข็งมากพอที่จะอยู่กับปัจจุบันและมีสมาธิที่จะโฟกัสกับงานที่ทำได้นานเกิน30นาทีหรือไม่อันนี้ผมว่าเป็นอะไรที่ท้าทายถ้าคุณทำอะไรได้นานไม่เกิน30นาทีให้คะแนนตัวเอง1ได้เลยครับคำถามข้อที่2คุณมีพลังกายที่จำเป็นต่อการทำเป้าหมายให้สำเร็จทุกวันหรือไม่ถ้าคุณออกกำลังกายคุณจะให้คะแนนตัวเองข้อนี้เยอะหน่อยคำถามข้อที่3โดยปกติแล้วคุณรู้สึกสดชื่นและมองโลกในแง่บวกไม่ว่าจะเจอสถานการณ์แย่ๆก็ตามคุณผู้ฟังลองให้คะแนนตัวเอง 1-5 ดูนะครับถ้าคุณให้คะแนนตัวเองสูงก็หมายความว่าคุณเป็นคนที่มีพลังงานเยอะแต่ถ้าคุณให้คะแนนตัวเองน้อยหรืออยู่ครึ่งๆกลางๆก็เป็นโอกาสดีที่คุณผู้ฟังจะมาเพิ่ม energy ของตัวเองในข้อนี้ครับมีแบบฝึกหัดส่วนที่ผมจะเอามาให้ก็คือส่วนแรกในการที่จะสร้าง energy หรือพลังงานของตัวเองคุณต้องสร้างความสุขให้ได้ครับคำว่าสร้างความสุขในที่นี้คืออะไรผมจะเอาโค้ดของอับราฮัมลินคอล์นมาเล่าให้ฟังคนเราจะมีความสุขตราบเท่าที่เราตั้งใจให้ตัวเองมีนั่นหมายความว่าคุณมีอำนาจเหนือเหตุการณ์ภายนอกครับไม่ว่าคุณจะทุกข์หรือสุขต้นเหตุมาจากใครครับมาจากตัวเราใช่ไหมครับในข้อนี้ครับคุณแบรนดอนเขาได้สรุปส่วนหนึ่งมาก็คือ 80% ของความสำเร็จถ้าคุณอยากเป็นผู้ความสามารถคุณต้องแสดงตัวและสร้างความสุขและคุณจะเข้าถึงความสำเร็จได้แล้ว 80% ครับคุณต้องมีความสุขครับคำถามก็คือมันพูดเหมือนง่ายใช่ไหมครับแล้วมันต้องทำอย่างไรมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าชีวิตเรามันไม่ได้มีความสุขจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคนรอบตัวของเราเป็นไปในเชิงลบหมดเลยผมเข้าใจครับเรามาดูกันว่าคุณแบรนดอนเขาตอบว่าอย่างไรคุณต้องเปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเองก่อนตัวเราจริงๆแล้วมีอำนาจและมีความรับผิดชอบเหนือเหตุการณ์ภายนอกทั้งปวงอารมณ์เชิงบวกเป็นเงื่อนไขที่ต้องมีมาก่อนความสำเร็จมีเพียงแค่เราเท่านั้นที่ต้องรับผิดชอบต่อประสบการณ์ทางอารมณ์ของตัวเองครับคนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยมีความทุกข์นะครับบางวันก็อาจจะไม่ใช่วันของเขาก็ได้เขาไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบเขาอาจจะไม่ได้ดีเลิศไปในทุกๆวันคนเหล่านั้นเขาก็เหมือนกับคนอื่นๆครับที่ประสบกับอารมณ์เชิงลบเช่นกันเพียงแต่ว่าคนที่ประสบความสำเร็จพวกเขาจัดการกับมันได้ดีกว่าครับและที่สำคัญกว่านั้นคือพวกเขามีสติที่จะบังคับความคิดและพฤติกรรมของตัวเองให้เกิดเป็นอารมณ์เชิงบวกได้ผมจะยกตัวอย่างให้ท่านฟังปัญหาหนึ่งที่เป็นปัญหาโลกแตกก็คือรถติดใช่ไหมครับโดยเฉพาะประเทศเราในช่วงเวลาที่รถติดจะมีอยู่2ประเภทก็คือกลุ่มหนึ่งบ่นเลยว่าทำไมถนนไม่ดีทำไมรถต้องติดทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเขาออกจากบ้านสายเขาเลยเจอรถติดแต่ในขณะเดียวกันอีกคนเมื่อเจอรถติดเขาถือโอกาสนั้นเรียนรู้ในรถเลยครับเปิดพอดแคสต์เปิดบทเรียนที่สร้างแรงบันดาลใจให้เขาผมเชื่อว่าถ้าคุณผู้ฟังชอบเปิดบทเรียนหรือพอดแคสต์ฟังเนี่ยในช่วงเวลาที่ขับรถหากพอดแคสต์ไหนที่มันมีความตื่นเต้นบางทีเรายังไม่อยากลงจากรถเลยด้วยซ้ำนั่นจะเป็นความรู้สึกที่ดีมันจะกลายเป็นว่าคุณรู้สึกว่าช่วงเวลาที่รถติดเป็นช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้เห็นไหมครับเราเลือกได้ว่าเราจะมีความคิดต่อสถานการณ์ภายนอกอย่างไรคุณคือผู้รับผิดชอบความรู้สึกของตัวเองอย่าให้ใครมีอำนาจเหนือสิ่งนี้นี่คือแฟกเตอร์ที่1นะครับจงสร้างความสุขได้ด้วยตัวเองข้อที่2ที่ผมจะพูดถึงก็คือสร้างเสริมสุขภาพครับเรื่องของสุขภาพถ้าคุณมีสุขภาพไม่ดีไม่ว่าอย่างไรคุณก็จะไม่มีความสุขสุขภาพเป็นทรัพย์สินที่มั่งคั่งที่สุดที่คุณจะสร้างได้ในชีวิตเรื่องของสุขภาพครับมีอยู่ความจริงหนึ่งก็คือคุณแบรนดอนเขาได้เขียนแบบนี้เมื่อคนเราสุขภาพย่ำแย่ครับจริงๆไม่ใช่เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรถึงจะสุขภาพดีเราทุกคนรู้ครับว่าต้องทำอย่างไรถึงจะสุขภาพดีผมให้คุณผู้ฟังลองทายหากเราอยากจะสุขภาพดีมีอะไรที่เราต้องทำบ้างครับกินให้ดีออกกำลังกายนอนให้พอมีใครไม่รู้บ้างครับเรื่องนี้เรารู้ครับแต่คำถามก็คือขนาดเรารู้แล้วนะทำไมบางครั้งเรายังไม่ทำนี่แหละครับคือสิ่งที่ผ
ผมว่าเราต้องมาหาคำตอบหากคุณเป็นคนมีระเบียบวินัยในการออกกำลังกายและดูแลสุขภาพของตัวเองคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่าคนส่วนใหญ่บนโลกนี้เกิน 80% ครับเพราะถ้าท่านออกกำลังกายอย่างจริงจังคุณจะเรียนรู้เร็วคุณจะจัดการกับความเครียดได้อย่างชาญฉลาดคุณจะตื่นตัวคุณจะใส่ใจคุณจะดูมีความเป็นผู้นำมากขึ้นและสิ่งเหล่านั้นคุณก็จะต้องเอาไปใช้กับทุกมิติของชีวิตมันเกิดจากการออกกำลังกายครับมันเกิดจากการได้ดูแลทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของตัวเองหากให้ผมพูดง่ายๆเลยก็คือถ้าท่านอยากประสบความสำเร็จในชีวิตสูงมากกว่านี้ถึงเวลาที่ต้องออกกำลังกายอย่างจริงจังยิ่งถ้าคุณมีลูกคุณควรจริงจังเพิ่มเป็นเท่าตัวเพราะจำเป็นที่ท่านจะต้องสร้างแรงบันดาลใจให้ลูกๆดูแลสุขภาพของตัวเองทีนี้คุณผู้ฟังจะเริ่มสงสัยแล้วว่าเราอยากจะสร้างกิจวัตรในการดูแลสุขภาพเราควรทำอย่างไรผมมีอยู่3ตัวอักษรที่ผมได้ลิสต์ออกมาให้คุณผู้ฟังคือ STF ครับตัว S คือ sleep ครับการดูแลสุขภาพที่ต้องเริ่มต้นฝึกทำก็คือนอนให้ดีครับหากคุณผู้ฟังยังจำหนังสือ Why We Sleep ได้คุณผู้ฟังจะรู้เลยว่าทำไมการนอนถึงโคตรสำคัญเริ่มฝึกให้ตัวเองนอน 7-8 ชั่วโมงต่อคืนครับผมใช้คำว่าฝึกนะครับเพราะคนส่วนใหญ่นอนหลับเต็มอิ่มทั้งคืนไม่ได้ครับไม่ใช่เพราะปัจจัยทางชีววิทยาแต่เป็นเพราะขาดการวางเงื่อนไขในการนอนอย่ามองหน้าจอใดๆเป็นเวลา1ชั่วโมงก่อนเข้านอนลดอุณหภูมิในห้องให้มีความเย็นพอสมควรและถ้าท่านตื่นกลางดึกครับอย่าลุกขึ้นมาเช็คโทรศัพท์ปล่อยให้ร่างกายนอนอยู่อย่างนั้นเริ่มสอนร่างกายของคุณว่าร่างกายของเราต้องนอนบนเตียงให้ครบ8ชั่วโมงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามซึ่งผมชอบตรงนี้มากบางทีเรานอนแล้วมันนอนไม่หลับครับแล้วผมเห็นประโยคนี้ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นเพนพอยต์หนึ่งของผมเพราะว่าบางครั้งผมเข้านอน3 ทุ่ม4 ทุ่มครึ่งแล้วผมยังไม่หลับเลยแล้วมันเจ็บปวดครับแต่ผมมาเจอประโยคนี้เราต้องสอนร่างกายของเราให้รู้ว่าเราจะต้องนอนบนเตียงให้ครบ8ชั่วโมงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามผมชอบตรงนี้มากต่อไปตัวอักษรตัวที่2ครับตัว T ครับ training ฝึกร่างกายของตัวเองออกกำลังกายอย่างน้อย3 ครั้งต่อสัปดาห์ครับแต่ถ้าถามว่าผมออกกำลังกายกี่ครั้งต่อสัปดาห์ผมออกเช้าเย็น6 วันต่อสัปดาห์ครับซึ่งอันนี้เป็นแพชชั่นของผมด้วยเพราะถ้าผมไม่สามารถเอาชนะความขี้เกียจของตัวเองได้ผมก็ไม่มีทางที่จะไปนำผู้อื่นได้นี่คือกรอบความคิดของผมเองส่วนตัว F ก็คือ food ครับอาหารครับเทคนิคการดูแลอาหารของผมอย่างแรกเลยก็คือถ้ามีอาหารมาวางอยู่ตรงหน้าท่านเราดูออกว่าอาหารประเภทไหนมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ต้องมีสติครับในการเลือกอาหารที่คุณกินเลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพให้มีปริมาณมากกว่าอาหารที่เป็นจังก์ฟู้ดหรือ empty calories และถ้ามีอีกเทคนิคหนึ่งก็คือถ้าคุณนับแคลอรี่เป็นและรู้ว่าใน1 วันท่านต้องการแคลอรี่เท่าไหร่คุณจะได้เปรียบมากในการดูแลอาหารการกินของตัวเองอันนี้มีหลายท่านสอนเรื่องการนับแคลอรี่ไปแล้วแอปพลิเคชันก็มีถ้าคุณนับแคลอรี่เป็นคุณจะได้เปรียบในเรื่องนี้ครับทีนี้ครับคุณผู้ฟังในการที่จะสร้างพลังงานแบบฝึกหัดสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงก็คือคุณต้องโฟกัสกับสิ่งที่ทำให้ดีครับทำไมการโฟกัสถึงสำคัญในทุกวันนี้สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเครียดได้ง่ายมากที่สุดคือการทำหลายสิ่งหลายอย่างในเวลาเดียวกันหรือ multitask นั่นเองสมมติผมทำอย่างหนึ่งอยู่แล้วผมก็โยกไปทำอีกอย่างหนึ่งเจ้าช่วงเวลาในการเปลี่ยนผ่านความตั้งใจมันใช้พลังงานครับและมันใช้พลังงานเยอะมากนี่คือสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกว่าทำไมพลังงานในแต่ละวันเราถูกใช้ไปโดยที่มันไม่มีประสิทธิภาพเกิดขึ้นเลยดังนั้นถ้าคุณโฟกัสกับสิ่งที่ทำในช่วงเวลาที่ถูกต้องได้ประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตจะเพิ่มสูงมากและคุณก็จะไม่เจอปัญหาที่ว่าทำไมคุณรู้สึกว่าคุณยุ่งและไม่มีเวลาทุกๆวันเราจะเสียความสนใจเสียความตั้งใจพวกเขาสูญเสียข้อได้เปรียบของความแข็งแกร่งทางกายไปเพียงเพราะว่าเขาจัดการเปลี่ยนผ่านได้ไม่ดีพอผมจะให้คุณผู้ฟังลองคิดตามเลยสมมติเราตื่นนอนมาสิ่งแรกที่คุณผู้ฟังทำคืออะไรครับถ้าสิ่งแรกที่ท่านทำคือการจับโทรศัพท์นั่นเป็นการทำลายวันของคุณโดยไม่รู้ตัวเพราะช่วงเวลาในตอนเช้าคือช่วงเวลาที่คุณอยู่กับความเงียบสงบและได้อยู่กับตัวเองมากที่สุดแต่พอเราจับโทรศัพท์เท่านั้นแหละเราจะถูก distract จากการที่เราโฟกัสอยู่กับตัวเองเราไปโฟกัสอยู่กับโลกภายนอกที่มันไม่ได้สำคัญเลยคุณกำลังใช้พลังงานโดยสูญเปล่าครับผมบอกเลยตรงนี้หรือในเวลาขับรถเวลารถติดถ้าเราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นจากที่เราโฟกัสกับการขับรถเรามาโฟกัสกับโทรศัพท์แล้วพอไฟเขียวเราไปโฟกัสกับการขับรถจริงๆเราใช้พลังงานเยอะมากนะครับแต่ปัญหาก็คือเราไม่รู้ว่าเราใช้พลังงานไปขนาดไหนเราเลยไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้แต่นี่แหละครับคือสาเหตุที่ทำให้คุณใช้พลังงานสิ้นเปลืองหากเป็นคำแนะนำก็คืออย่าทำสิ่งต่าง
หลายอย่างในเวลาเดียวกันโฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งยิ่งโดยเฉพาะงานที่มันสำคัญคุณจะต้องเอางานนั้นไปทำในช่วงเวลาที่คุณมี productivity สูงสุดหรือโซนสีเขียวนั่นเองเพราะสาเหตุหลักๆที่ทำให้คุณรู้สึกยุ่งไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่มีเวลาแต่เป็นเพราะว่าคุณเอาพลังงานไปใช้ผิดช่วงเวลาครับทีนี้ผมพาคุณผู้ฟังมาที่อุปนิสัยข้อที่3ยกระดับความจำเป็นครับในข้อที่1คือมีความชัดเจนในข้อที่2คือผลิตพลังงานในชีวิตของตัวเองในข้อที่3คือยกระดับความจำเป็นคืออะไรหากให้ผมสรุปข้อนี้สั้นๆก็คือคุณต้องรู้ว่าคุณเกิดมาทำไมครับสั้นๆเลยคุณจะรู้สึกละอายเมื่อไม่อาจใช้ชีวิตให้มีคุณค่าหรือเป็นไปในทางแบบที่ดีที่สุดของตัวเองบางทีคุณเชื่อว่าตัวเองเป็นคนซื่อสัตย์แต่กลับรู้สึกว่าตัวเองโกหกบ่อยเกินไปคุณกำหนดเป้าหมายแต่ไม่ได้พยายามทำตามนี่แหละครับคือสาเหตุที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มีความสุขหากคุณผู้ฟังยังจำหนังสือ Start with Why ได้ข้อนี้คือ Start with Why เลยครับนี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ว่าทำไมมนุษย์ต้องทำงานเพราะการทำงานคือการแก้ปัญหาหรือการสร้างคุณค่าให้กับสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเองหากเราไม่ได้ทำงานเราจะรู้สึกไร้คุณค่าเราจะรู้สึกไม่มีความสุขหากคุณผู้ฟังได้ข่าวก็คือคนที่เขาเกษียณไปแล้วไม่ได้ทำงานเลยเขาจะรู้สึกว่าเขาแก่เร็วมากเพราะเขาหยุดเรียนรู้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีคุณค่าก็เลยกลายเป็นว่าช่วงเวลาเกษียณจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการอีกแล้วเราอยากมีชีวิตด้วยการทำสิ่งที่มันมีความหมายจนถึงช่วงสุดท้ายเพราะนั่นคือธรรมชาติของเราถ้าเราไม่รู้ว่าเราเกิดไปทำไมนั่นหมายความว่าเราไม่รู้คุณค่าที่แท้จริงของตัวเองท่านจะต้องหาคุณค่านั้นให้เจอท่านจะต้องหา why ของตัวเองให้ได้ครับแบบฝึกหัดในข้อนี้ที่ผมอยากจะให้คุณผู้ฟังคิดก็คือหากคุณอยากจะสร้างคุณค่าบางอย่างให้กับโลกใบนี้สิ่งนั้นคืออะไรครับเพราะอะไรคุณถึงมีความฝันกับสิ่งนี้แล้วเพราะเหตุผลอะไรทำไมผู้คนจะต้องไม่ให้คุณค่ากับสิ่งที่คุณทำถ้าคุณตอบคำถามส่วนนี้ได้สิ่งที่คุณทำจะไม่ใช่การทำเป็นงานอดิเรกนะครับมันจะเป็นการทำงานที่มันยิ่งใหญ่เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างให้มันดียิ่งขึ้นและอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอาจจะบอกคุณผู้ฟังได้เลยก็คือจริงๆแล้วการเกษียณในช่วงบั้นปลายชีวิตมันเป็นการฝืนธรรมชาติของเราต่างอยากมีคุณค่ากับบางสิ่งบางอย่างถึงเวลานั้นท่านอาจจะไม่ได้อยากเกษียณก็ได้ท่านอาจจะอยากทำคุณค่าบางอย่างให้กับโลกใบนี้อยู่ดังนั้นคุณจะเข้มแข็งและไม่ธรรมดาเสมอตราบใดก็ตามที่คุณมีเหตุผลในการตื่นขึ้นมาดังนั้นกำหนดสิ่งที่ต้องทำให้มันเป็นจริงรู้สึกถึงมันด้วยความกล้าหาญเพราะโลกนี้ต้องการให้คุณแสดงตัวตนออกมาตั้งแต่วินาทีนี้ครับนี่เป็นส่วนที่1เท่านั้นนะครับสำหรับความสำเร็จส่วนบุคคลผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังได้ค้นหาตัวเองจนเจอความชัดเจนระดับหนึ่งผมจะย้ำอีกครั้งก็คือ3อย่างที่คุณจะต้องหาในชีวิตให้เจอ 1. ความชัดเจนในการใช้ชีวิตตัวตนของคุณเป็นใครทักษะที่คุณอยากจะเชี่ยวชาญคืออะไรข้อที่2คุณต้องผลิตพลังงานหรือหาความสุขในตัวเองให้เจอการที่คุณจะมีพลังงานเยอะขึ้นคุณต้องมีhealth set หรือสุขภาพกาย heart set สุขภาพใจ soul set สุขภาพทางด้านจิตวิญญาณและ mind set การมีกรอบความคิดในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตคุณจะต้องผลักดันเจ้า4ส่วนนี้ให้ดีอยู่เสมอหากคุณมีพลังงานที่สูงไม่ว่าคุณจะทำอะไรประสิทธิภาพมันก็จะสูงขึ้นยิ่งคุณเป็นผู้นำคนถ้าคุณเป็นผู้นำที่ไร้ซึ่งพลังงานก็จะไม่มีใครอยากตามคุณครับหัวข้อที่3ก็คือยกระดับความจำเป็นหาคุณค่าของตัวเองให้เจอเหตุผลอะไรที่คุณจะต้องตื่นมาทำงานที่คุณกำลังทำอยู่ในตอนนี้และเพราะอะไรผู้คนจะต้องให้คุณค่ากับสิ่งที่คุณมีความฝันอยู่ด้วยนี่คือ3ส่วนที่ผมให้คุณผู้ฟังเอาไปทำการบ้านกับตัวเองนะครับเพราะผมเชื่อว่าบางท่านอาจจะยังไม่สามารถหาคำตอบได้ในตอนนี้แต่ถ้าท่านคิดถึงสิ่งเหล่านี้มากพอคุณจะเจอคำตอบซึ่งคำตอบเหล่านั้นไม่มีใครตอบแทนท่านได้เลยครับมันอยู่ในตัวท่านเองและในเอพิโซดที่1ของหนังสือเล่มนี้ผมก็ขอพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันต่อในเอพิโซดที่2หนังสือเล่มนี้เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ถ้าท่านอยากจะพัฒนาตัวเองผมแนะนำให้อ่านครับอาจจะยาวนิดนึงแต่อ่านง่ายครับคุณเบรนดอนเขียนหนังสือได้ค่อนข้างดีหนังสือเล่มนี้แปลไทยนะครับจากสำนักพิมพ์วาลาครับและก็มีข่าวดีสำหรับคุณผู้ฟังนะครับตอนนี้ The Library ของเราก็มีเว็บไซต์มีทั้ง Premium Content บทความแล้วก็ร้านหนังสือใน Premium Content ครับจะเป็นเนื้อหาเจาะลึกสำหรับการพัฒนาตัวเองเพื่อความสำเร็จในการพัฒนา people skill ไม่ว่าจะเป็นตำราพิชัยสงครามบทเรียนจาก Good to Great The Law of Power หรือแม้แต่เรื่องของการพัฒนามิติความสำเร็จของชีวิตผมได้เอาบทเรียนเหล่านั้นมาวิเคราะห์มาทำเป็น Premium Content
และเพราะการเรียนรู้จะทำให้ท่านเข้าถึงอิสรภาพจากข้อจำกัดของชีวิตครับนี่คือสิ่งที่พวกเราเชื่อหากคุณผู้ฟังอยากจะให้ The Library เป็นเพื่อนร่วมทางไปกับความสำเร็จยินดีต้อนรับเข้าสู่ Premium Content ในเว็บไซต์ของเราครับและในเอพิโซดนี้ครับผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติมากจริงๆที่ได้มานำเสนอหนังสือเล่มนี้แล้วก็ได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่สง่างามของทุกท่านครับสวัสดีครับ